โอ้ยเหมือนตื่นๆเลยได้ยินเสียงคลื่นก็เอาแล้วอัดเสียงเปลี่ยนเลย อืมนั่นนะเรือกลางทะเลซาซาโอ้โห สิไรสดเลย มองไม่เห็นอะไรเลยโอ้โหเอามาเข้าค่ายแคมปิ้งโอ้โหหอ เย็น ปล่อย เย็น โอ้นี่อยู่ในดวงจันทร์ดวงเดียวกันนะมานั่งฟังเสียงทะเลเฉยมาฟังเสียงทะเล ๆฟินถ้าเรียนมาเบิ่งน้ำบางหันไปย่างน้ำให้เบิ่งโอ้เลยคิดว่ามาบ่หอน